แล้วอย่าฆ่าแม่เลยยกโทษให้แม่ด้วยยกโทษให้แม่ด้วยจะให้แม่ทำอะไรแม่ยอมทุกอย่างเลยคุณสงครามถ้าฉันคิดจะฆ่าเธอฉันจัดการเมื่อไหร่ก็ได้แต่ที่ฉันพาเธอมาที่นี่ก็เพราะว่าต้องการให้เธอมาเป็นพวกเดียวกันพวกเดียวกันไม่ผีนะคะไม่เอานะคะฉันไม่ได้ต้องการให้เธอมาเป็นแบบฉันเพราะแค่เธอเป็นคนก็น่ากลัวพอๆกับเป็นผีแล้วแค่ต้องการให้เธอทำทุกอย่างตามที่ฉันสั่งก็พอได้ค่ะได้คุณสงครามอยากให้แมรี่ทำอะไรแมรี่จอมทำทุกอย่างเลยค่ะเธอต้องช่วยฉันจัดการฆ่าไอ้ตะวันฉายและเอาวิญญาณของรัตติการกลับมาที่นี่เป็นอะไรโอ้ยโดนเทียนลนโอ้ยจริงเหรอสมชายที่ลูกชายฉันกับนางผีละติเนี่ยมันใช่ค่ะใช่ครับคือผมนี่เห็นจ่าเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยกำลังอีอ๋อซอกันอีลุงตุงนั้นมีกอดมีหอมหวานกันหยดอย่างกับมิวสิกวิดีโอเห็นแล้วคันปีคันไปหมดเลยครับเศร้าเป็นไปบ่ได้นะคะคุณป้าคนกับผีจะมาเฮ็ดอีหยังกันได้จังไหนโอ้ยเฮ็ดได้อยู่มันเป็นไปได้นะลูกจริงเหรอคะฟาเตอร์จริงครับคุณหญิงตั้งแต่ผมได้สัมผัสกับวิญญาณตนนั้นเนี่ยอะไรเหรอลูกอะไรเหรอกำลังสื่อสารกับก็อดฟาเตอร์ค่ะStop ซิกเซนของพ่อบอกให้พ่อรู้ว่ามันแตกต่างจากผีทั่วๆไปตายแล้วอีเป็นจะแตกถ้าเผื่อว่านางละติมันไม่ใช่ผีเนี่ยแล้วมันจะเป็นอะไรคะฟาเตอร์มันเป็นวิญญาณที่ทำให้ถูกออกจากร่างแต่ร่างของมันยังอยู่ถ้ามันได้กลับเข้าไปสิงร่างเดิมมันก็จะมีชีวิตเหมือนคนปกติฟาเตอร์ถ้ามันยังไม่ตายแล้วร่างมันอยู่ใสพ่อจะไปรู้ได้ยังไงก็ฟาเตอร์บอกว่าศรัทธาจะเป็น GPS นำทางแม่นบ่ถ้าเราจ่ายบินไม่ครบตามกำหนดหรือใช้แบตเตอรี่อ่อนจนเกินไปสัญญาณอาจจะถูกระงับหรือคลื่นมาเป็นระยะไม่รู้ล่ะฉันไม่อยากมีลูกสะใภ้เป็นผีอ่ะลูกชายฉันเป็นคนน่ะแล้วจะให้ไปมั่วอยู่กับผีได้ยังไงอ่ะไม่ได้มันทุเรศอ่ะฟาจะต้องช่วยอ่ะทำยังไงก็ได้ให้ฉันไม่ต้องมีสะใภ้เป็นผีงานเนี่ยนะฉันจ่ายไม่อั้น Noลูกพอจะมีของใช้ส่วนตัวของวิญญาณนั้นบ้างหรือเปล่านายไว้ใจฉันได้นะรับรองถ้าฉันช่วยพูดให้นาย
นายไม่มีผิดหวังแน่ แล้วคุณล่ะลาติ ตอนนี้คุณยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ผมก็เห็นผู้ชายตั้งเยอะตั้งแยะมาชอบคุณนี่ มีคนไหนที่คุณชอบจริงๆบ้างไหม ก็มีอยู่ แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก เขาคงไม่สนใจฉัน เพราะเขาไม่คนที่เขาชอบอยู่แล้ว มันเป็นไปได้เหรอ ผู้หญิงสวยระดับนางเอกอย่างคุณเนี่ย ที่จะมีคนอื่นที่ดูดีกว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงที่เขาชอบว่าเป็นใคร แต่ฉันมั่นใจนะ ว่ารัตติต้องสวยเลิศกว่าอยู่แล้วล่ะ คงเป็นลิขิตฟ้าชะตาลิขิตไว้ให้เรามาผูกพัน จงนำหม้อใบนี้ไปถ่วงน้ ได้ใช้ ำแล้วพวกมันก็จะไม่สามารถกลับมาทำร้ายอะไรใครได้อีก ดิฉันรู้แล้ว ว่าจะเอาอะไรล่อให้มันติดกัน แล้วพาไปค่อยมาเดี๋ยวนี้ ว่าเจ้าเอาหม้อ